สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับงานของอุมาเล็กนะครับ H&K VP9 นะครับก็มาด้วยกล่องสีดำสไตล์อุมาเล็กก็ VP9 ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับก็มีการแต่งอุปกรณ์เพิ่มไปนิดหน่อยอาจจะไม่เหมือนกับตัวปืนเดิมนะครับก็จะมีเปลี่ยนไกแล้วก็มีเปลี่ยนศูนย์เล็งทั้งหน้าและหลังนะครับตัวกล่องก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับตามสไตล์นี้เลยเหมือนกันข้างกล่องก็จะมีตัวโลโก้แบรนด์เขานะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ H&K ตัวใหญ่เลยสีแดงด้านล่างก็จะมีบอกว่าเป็นลายเส้นของ Umalak นะครับด้านข้างก็จะมีโลโก้ H&K เหมือนกันอีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นสเปคคร่าวๆนะครับว่าใช้มีกี่จูลโหลดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นภาษาหลายๆภาษาด้านหลังก็จะมีว่าเป็นของ VFC นะครับก็คือเขาสั่ง VFC ผลิตนั่นแหละภายในกล่องก็จะมีตัวปืนกับแมกกาซีนนะครับ1อันแล้วก็มีคู่มือมีอะไรพวกนี้ใส่ในกล่องบรรจุแบบนี้เลยเป็นรูปแบบมาตรฐานเขาแล้วมีคู่มือมีใบเซฟตี้นะครับมีปืน1กระบอกแล้วก็แมกกาซีน1อันแล้วก็ด้านล่างนั่นจะเป็นตัวเปลี่ยนกริปนะครับทำให้มันกว้างหรือบางก็แล้วแต่เราชอบนะครับอันนี้ที่ผมใส่ไปจะเป็นไซส์ L นะครับอันนี้เป็นใบเซฟตี้เขานะครับก็ภายในเป็นภาษาอ่านไม่ออกครับประมาณนี้อันนี้เป็นคู่มือครับอันนี้อ่านออกโอเคก็ใช้ทั้ง2รุ่นมันจะมีรุ่นที่เป็น tactical มันจะมีเกลียวด้านหน้านะครับอีกรุ่นหนึ่งจะอันนี้รุ่นที่เราดูก็จะไม่มีก็จะเป็นสเปคคร่าวๆขนาดน้ำหนักวิธีการใช้งานนะครับวิธีการโหลดลูกการใส่แมกกาซีนปลดแมกกาซีนวิธีการเล็งนะครับแล้วก็มีการค้างสไลด์แขวนสไลด์การเปลี่ยนกิฟต์นะครับแล้วก็การเมนเทนแนนซ์เบื้องต้นก็คือใช้งานทั่วไปสำหรับคู่มือของ Umalak ก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยของแบรนด์เขาแล้วก็หน้าหลังๆก็จะเป็นภาษาอื่นตัวนี้แมกกาซีนก็จะเป็นสีดำนะครับก็จะมีมาร์กิ้งอยู่นิดหน่อยก็จะมีด้านหน้าก็จะใส่ลูกดึงมาแล้วก็โหลดจากด้านล่างก็ได้หรือจะยัดจากด้านบนก็แล้วแต่ด้านนี้ก็จะมีมาร์กิ้งตรงนี้ครับเป็นตัวบอกลูกกระสุนแล้วก็มีด้านนี้ที่บอกขนาดกระสุนจริงนะครับด้านล่างไม่มีโลโก้อะไรครับก็ไว้เติมแก๊สนะครับด้านนี้จะเป็นเพจพลาสติกก็สามารถเอาออกได้ครับดึงตรงนี้ออกแล้วก็เลื่อนเพจออกได้เลยคราวนี้เราจะสามารถที่จะเซอร์วิสตัวตูดมันได้แหละด้านบนก็จะมีตัววาล์วจ่ายนะครับแล้วก็ตัวไว้ฟีดลูกก็ดูหนาแข็งแรงทีเดียวคงไม่บีง่ายๆก็ที่ใช้งานดูก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับตัวกริปมือก็สามารถเปลี่ยนได้ตามนี้ครับมันจะมีชิ้นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังมีทั้งหมด3ชิ้นก็จะบอกขนาดอยู่ตรงด้านในนะครับว่าเป็นไซส์ S ไซส์ M และ L ก็แล้วแต่เลือกก็มันจะมีเท็กเจอร์ที่มันกันลื่นนิดหนึ่งแต่ว่ามันถามว่ามันกันลื่นมันฝืดไหมก็ไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่ครับไม่เหมือนกันเรียวสเปคหน้าตาโดยรวมภายนอกก็จะประมาณนี้ครับสีสไลด์จะค่อนข้างแบบมึนเงินหน่อยถ้าโดนแสงก็จะมีมาร์กิ้งตัว H&K VP9 นะครับแล้วก็ตรงแถวคัดปอกก็จะมีระบุตัวขนาดของกระสุนตรงนี้ก็จะเป็นตัวควันแขวนสไลด์ปลดสไลด์ได้ทั้ง2ด้านนะครับก็คือเป็น Universal Design อะไรประมาณนั้นด้านล่างก็เป็นรางพิตากินีแล้วก็มีตัว Serial Number ของตัวปืนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของกรงไกก็ค่อนข้างกว้างทีเดียวด้านล่างก็จะมี warning เหมือนตัวของจริงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลดแมกกาซีนก็ปลดได้ทั้ง2ด้านตัวกริปมือด้านนี้จะมีตัวโลโก้ VP นะครับอีกด้านหนึ่งจะไม่มีตัวเบาะแม็กก็ใส่แม็กสะดวกทีเดียวแล้วก็มีให้ดึงด้านหลังจะมีให้แขวนสายได้นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีโลโก้ของเขานิดนึงด้านล่างตรงล่างแล้วก็มีส่วนของตรงปลอกที่เป็นขนาดกระสุนด้านหลังตรงคัดปลอกนี้ก็จะมีสีแดงๆนิดนึงดูสวยทีเดียว
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวปลดสไลด์นะครับใช้ได้ทั้ง2ฝั่งด้านนี้ก็เป็นกิฟเหมือนด้านนู้นแต่ว่าไม่มีโลโก้อย่างที่บอกด้านบนก็จะประมาณนี้ครับเป็นศูนย์ตายหน้าหลังแล้วก็ดูล้นเลี้ยงเกี้ยงๆหน่อยส่วนหน้าเป็นจุดนะครับส่วนหลังก็จะเป็นจุดเหมือนกันแต่จะมีร่องเหมือนไว้ลดแสงเวลามองก็จะเป็นประมาณนี้ครับมองผ่านก็จะมีจุดทั้ง2จุดให้ตรงกันตัวนี้เป็นตัวแต่งก็จะมีจุดตัวนี้มันจะเป็นจุดเรืองแสงนะครับถ้าอยู่ในที่มืดก็จะเรืองแสงได้หน่อยด้านหลังมันจะมีตัวเอาไว้ช่วยดึงสไลด์ครับก็คือเราสามารถดึงสไลด์ได้ง่ายขึ้นโดยการจับตัวนี้ดึงขึ้นไปแล้วก็จะมีตัวบอกของตัวว่ามันขึ้นลำหรือยังถ้ายังไม่ขึ้นลำเนี่ยตรงร่องตรงนั้นจะเป็นสีดำนะครับก็ตรงนี้จะเห็นเป็นสีดำพอเวลาขึ้นลำแล้วจะเป็นสีแดงคราวนี้พอเวลาเราเหนี่ยวไกปุ๊บมันก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมก็คือเหมือนเอาไว้ดูคร่าวๆแล้วกันก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับกิบมือก็เข้าถนัดดีเวลาค้างสไลด์ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับส่วนตัวแชมเบอร์เรือนฮอปก็จะเป็นประมาณนี้อยู่ในช่องคัดปอกตัวท่อนอกก็จะมีเป็นร่องๆนะครับคล้ายๆเหมือนของจริงเลยแต่ว่าจะมีนิดนึงก็คือตรงด้านหน้าเนี่ยท่อในมันจะยื่นออกมาต่อไปท่อเดิมก็เหมือนกันแล้วก็มันจะเห็นเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่สามารถใส่พวกอะแดปเตอร์ไซเลนเซอร์ได้นะครับต้องไปหาพวกที่เป็นรางแล้วก็ใส่ต่อต่างหากรุ่นนี้จะไม่สามารถใส่ได้คราวนี้มาถอดดูข้างในกันครับก็อันแรกก็ปลดแมกกาซีนออกก่อนครับแล้วก็ขึ้นลำเสร็จแล้วก็ปลดไอตัวล็อกสไลด์ด้านล่างโยกลงมาข้างล่างครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ตัวชิ้นบนตัวสไลด์ก็เป็นประมาณนี้ครับก็ด้านล่างก็จะมีไกด์หลอดมีสูบแล้วก็มีฮอปก็เหมือนปืนแก๊สตัวไปตัวสูบก็ประมาณนี้ครับอันนี้ฮอปก็ปรับตรงด้านนี้ครับปรับขึ้นลงก็จะมีตัวโลโก้บอกสปริงไกด์หลอดมันก็จะมีเข้าร่องกับตัวฮอปนะครับเวลาดึงออกมามันจะมีเดือยอยู่นิดนึงต้องเสียบให้เข้ารูก็ระวังนิดนึงตัวท่อนนอกมันก็จะถอดออกมาอย่างนี้ได้เลยจะได้คราวนี้เวลาล็อกสไลด์เนี่ยมันจะล็อกเข้ากับตัวสีเงินตรงนั้นนะครับไม่ได้ล็อกเข้ากับตัวสไลด์เท่านั้นแต่อันนี้มันน่าจะมีร่องอะไรดาเมจนิดนึงก็เลยทำให้มันถลอกหน่อยตัวเรือนฮอปก็จะเป็นประมาณนี้ครับโดยที่ตัวเรือนฮอปกับท่อนอกเนี่ยมันจะล็อกกันด้วยสปริงนิดนึงตรงด้านก็เวลาถอดเรือนฮอปก็ระวังสปริงหายแล้วกันครับมาดูชุดด้านล่างกันครับด้านล่างก็ตรงนี้จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยก็อันนี้เป็นรางเวลาตัวล็อกสไลด์ก็จะอยู่ตรงนี้ชุดยิงก็จะเป็นแบบนี้ครับชุดยิงตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวก็เวลาตอกปุ๊บไอตัวแฮมเมอร์ก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็เอาไว้ตอกวาล์วแบบนี้ครับแต่ว่าตัวนี้จะต่างกับกล็อกตรงที่ตำแหน่งไกลมันจะอยู่ที่เดิมในตัวนั้นมันก็เหมือนกับแค่ให้ไปปลดตัวแฮมเมอร์ให้มันตอกวาล์วเฉยๆการตัวนี้ครับการเดินไกลก็ประมาณนี้ครับเวลาใส่คืนก็ต้องกดแฮมเมอร์ลงก่อนครับแล้วก็ล็อกเข้าไปคราวนี้มันจะล็อกตัวนี้ไม่ได้มันจะติดก็ต้องดันเรือนฮอปให้เข้าไปตำแหน่งครับแล้วถึงจะปลดเข้าไปแต่ถ้าปืนจริงมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับก็เวลาดึงสไลด์ก็จะประมาณนี้ครับค่อนข้างแข็งนิดนึงเสียงก็จะเสียงโอเคนะคล้ายๆเสียงมันจะจึ้งๆแบบโลหะดีๆหน่อยระยะเดินไกลก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เดินติดนึงก็จะถึงวอลแล้วก็กดไกลก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
เป็นประมาณนี้ตำแหน่งไกลจะอยู่ที่เดิมครับมันแล้วก็ตำแหน่งรีเซ็ตกับวอลก็จะอยู่ที่ตรงที่เดียวกันเวลารีเซ็ตก็ประมาณนี้ขนาดนะครับความยาวของมันก็อยู่ประมาณ7 นิ้วนะครับตัวลำกล้องมันก็จะประมาณ3 นิ้วท่อนอกมันจะอยู่ที่ประมาณ90 กว่ามิลความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ5-6 นิ้วครับน้ำหนักนะครับอันนี้คือตัวปืนเปล่าก็จะประมาณ500 กรัมนะครับตัวแมกกาซีนก็จะประมาณ200 กว่ากรัม240 กรัมรวมน้ำหนักกันแล้วก็ประมาณ740 กรัมนะครับก็ยังไม่ถึงโลก็ถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียวอันนี้มาทดสอบความเร็วด้วยลูก 0.20 นะครับแล้วก็แก๊ส12 กิโลของพับไดโน่นะครับโอเคก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ34 องศานะครับสำหรับตอนนี้ก็จะได้ประมาณ300กว่า320ประมาณนี้ครับ321แล้วก็จะค่อยๆดรอปลงไปตามจำนวนแก๊สที่เติมไปนี่319 314ครับแล้วก็อันนี้ดรอปลงไปแล้วก็ความเร็วทั้ง5 นัดที่ทดสอบประมาณนี้ครับสำหรับอุณหภูมิประมาณ34 องศานะครับนี้มาทดสอบกลุ่มกระสุนที่ระยะประมาณ10 เมตรนะครับที่เป้าขนาดกระดาษ A4 ก็ตัวลูกเนี่ยจะค่อนข้างเรียกได้ว่ามันจะย้อยต่ำลงสำหรับการปรับฮอปที่ระยะไม่ไกลมากนะครับถ้าไกลหน่อยนี่มันจะค่อนข้างบินทีเดียวก็กลุ่มกระสุนก็จะมานี่ครับขนาด A4 นะครับก็โอเคอยู่อันนี้มาทดสอบกันนะครับว่า1 แม็กจะจะยิงได้ประมาณกี่นัดก็อันนี้ใช้เติมแก๊สเข้าไปประมาณ10 กรัมก็มาเทสกันเราจะเร่งเวลากันไปเลยชึบแม็กที่2ครับแม็กที่2ท้ายๆนี่ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะแล้วก็แม็กที่3ก็จริงๆได้ประมาณ2 แม็กแล้วครับเต็มที่ก็จะเหลือเต็มเลยอันนี้ก็แรงรีคอยล์นะครับก็ถือว่าแรงรีคอยล์ค่อนข้างแรงเพราะว่าสูบมันค่อนข้างใหญ่ครับเป็นประมาณนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะสูบมันใหญ่มันก็จะทำให้ความเย็นในห้องสูบค่อนข้างเยอะก็อาจจะติดได้นะครับก็ระวังนิดนึงก็ใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับปูมาเล็ก SNK VP9 นะครับก็เป็นปืนพกสั้นขนาดเล็กแรงรีคอยล์ดีครับยิงสนุกดี